จะเป็นตะกล้องเยอะเลยว่าตะกล้องโอ้ยเย็ดแม่ไม่ไรครับตะกล้องไอ้นี่โอ้โหใช่ไหมแรกเลยเข้าบ้านดูก่อนเฮ้ยดูอันนี้เขาเฮ้ยจะมาอะไรสัตว์เฮ้ยจอดก่อนนะครับไม่ไหวอย่ามาเลยหมาคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะ